างด้านนี้จะเป็นไม้แกะสลักงดงามมากๆเลยค่ะงดงามมากๆเลยค่ะงดงามมากๆเลยงดงามมากๆเลยค่ะอ๋อสวยงามจริงๆเลยอืมสวยงามจริงๆเลยค่ะดูเสาก่อนนี่เสาใหญ่มากๆเลยเสาใหญ่มากๆเลยเรากำลังมาเดินดูรอบๆรอบๆนะคะนี่ค่ะใหญ่มากๆเลยใหญ่มากๆเลยทางด้านนู้นเป็นด้านหน้าเลยยังไม่ได้ปิดทองทางนู้นนะทางนู้นมีน่าจะมีที่ทูบเทียนทองอยู่ทางด้านหน้าใหญ่มาก